สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ9 ปียังเปรี้ยครับพรกินรีกันช่างโอ้ยพวกนั้นจัดตัวนี้อ๋อจบรถคันไฟมันยิงรถคันไฟคนนี้เด้อโอ้มาแกะขาว่าแม่นยังอยู่โบบึงเลย JO84 ครับนะบวกโบ260แรงม้าครับไฟเทค85เซนตัวเดินไฮยัดหรือว่าไฮดาร์ครับหรือว่าแม็ก150ครับเลดทั้งคันเลยนะหรือว่าสุดจัดประหลัดบอกครับนะไม่น่าเชื่อว่าไฮดัดหรือไฮดาร์นี่เร็วจัดจ้านเหมือนกันครับส่วนกรองระบายกรองดักฝุ่นก็ดีครับนะอุ้ม2 ตันครึ่งติดตัด3ปั๊มนี่จะยัดไว้ข้างในครับนะส่วนใหญ่ปั๊มไฮดรอลิกไม่เสียง่ายครับนะใหม่ๆนี่ใช้ไปเถอะ10 ปีสบายๆครับ10-20 ปีนะแล้วก็น้ำมันเครื่องนะครับดูแลดีๆหน่อยเพราะน้ำมันไฮดรอลิกครับใช้เบอร์68ทั่วไปเนาะนะครับง่ายๆถ้าของดีก็ใช้ของเชลไปเลยครับนะอาจจะแพงหน่อยนะครับหรือว่าของโคมาสุก็ได้ครับเชลโคมาสุก็ใช้ด้วยกันครับนะเหมือนกันครับนะตัวไฮดรอลิกใช้ได้ถึงนู่นนะครับเจอเขาบางนะใส่เต็มสูบเนาะลูกพี่นี่ไม่มีครับไม่มีร่วงนะแต่ก็มีบ้างเข้ารีบแล้วก็ปนมานิดๆคือ3%เต็มที่ครับนะหมายถึงว่า100 เม็ดนิดหล่นละ3 เม็ดนะ3%มาเข้าใจเนาะ100 เม็ดหล่นไป3-4 เม็ดไม่ว่ากันสมัยก่อนนี้คนเกี่ยวครับนะเว้ยบางต้องมัดเสร็จก็ต้องมาตากนะครับตากน้ำค้างตากเลยหล่นเป็นกำก็มีพี่น้องหล่นเป็นกำนะบางทีหนูเข้ามาแทะเฮ้ยหล่นหมดเลยนะครับเยอะกว่ารถอีกครับนะแต่ใช้คนเกี่ยวเสร็จก็ต้องตากไว้ครับแล้วหนูมากินแล้วมันก็กัดแล้วก็หล่นไปในดินครับเป็นกองเลยนะครับเสียหายเยอะกว่ารถอีกนี่ก็จากประสบการณ์นะครับส่วนรถเกี่ยวภาคอีสานนี่ยังไม่มีนะอู่จะหายากหน่อยนะบุรีรัมย์ไม่มีอู่สร้างรถเกี่ยวเลยนะครับกับสุรินทร์มีแต่รถดำครับนะแต่รถดำต้องยกให้อีสานนะใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับนะมีอู่ประมาณ20 อู่ได้ครับนะอู่สร้างรถดำนะครับล้อดำ10 นาทีครับนะจบแล้วตรงนี้จริงๆแม่ผมแนะนำนะฝากบอกทุกอู่ด้วยครับนะให้มีเข็มขัดนิรภัยด้วยครับนะมีเบลครับนะให้คนขับนะรัดนะครับให้ใช้ด้วยครับพี่น้องความปลอดภัยนะเพราะว่าถ้าคนขับไปสะดุดตอหรือว่าก้อนดินนะก้อนหิน
มันอาจจะตีคนขับไปโดนปากนะครับนะหล่นไปข้างหน้านะเท่าที่ผมดูไม่มีเซฟตี้ครับนะหรือว่าความปลอดภัยถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยเขาจะต้องใส่รองเท้าเซฟตี้ด้วยครับนะอย่างน้อยก็ผ้าใบแล้วก็แว่นตาครับนะแว่นตากันเม็ดข้าวหรือว่าฝุ่นนะครับเข้านะครับเป็นแว่นใสแว่น 3M นะครับแล้วก็ใส่เบลต์ครับนะรัดเข็มขัดนิรภัยเหมือนเรานั่งขับรถส่วนบุคคลหรือว่ารถทั่วไปครับต้องมีนะแต่ว่าผมไม่เห็นมีใครใส่เลยนะเพราะว่าเนี่ยนั่งจับว่าถ้ามันพลาดพลั้งมาเนี่ยมันตกมาได้นะข้างหน้านะอันนี้ก็คือปลอดภัยไว้ก่อนครับฝุ่นละอองหน้าดูกันเดี๋ยวนิดนึงครับโอ้พี่น้องเดี๋ยวกี่ไร่นะเนี่ยอุ้ยประมาณ6 ไร่นะ6 ไร่ยังไม่ได้อุ้มเลยครับนะได้ประมาณ2 ตันโอ้สงสารเลยสงสารคุณป้าคุณตาคุณยายเลยนะครับก็วิดีโอชุดนี้ให้เสียงภาษาไทยโดยช่างโทรศัพท์ครับจบด้วยพรดิงรีกันช่างสนใจเสิร์ชหาได้ครับฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ